การอำแหน่งนะครับเราจะพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่สายนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในเมืองเชียงรายที่ผมอยากพาทุกคนมารู้จักแล้วก็มาเที่ยวนะครับและเนื่องในกีฬาแห่งชาติที่เชียงรายได้เป็นเจ้าภาพนะครับผมก็อยากให้นักกีฬาทั้งหลายที่ได้เข้ามาเที่ยวหรือมาแข่งกีฬาในเชียงรายนะครับแนะนำเลยครับที่นี่ครับเราไปดูกันนะครับว่าน้ำตกห้วยแม่สายจะสวยขนาดไหนตามผมไปเลยครับเชิญครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ไปถึงน้ำตกห้วยแม่สายชั้นที่1นะครับความสวยงามมากนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในแถบนี้นะครับมาพักผ่อนเล่นน้ำที่ชมธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่2กันต่อนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับไปกับเราอามาแดกครับผมเชิญครับแล้วเราก็มาถึงจุดสูงสุดของน้ำตกของเราแล้วนะครับตามผมนะครับ
วัสดีครับก็ลงมาจากน้ำตกนะครับพอดีชาวบ้านบอกว่าออกทางขวาจะไปเจอเราจะไปต่อตอนแรกกะจะไปต่อที่กระเหลี่ยงบ้านกระเหลี่ยงโนมิตนะครับจะไปดูช้างแล้วก็ไปดูทัศนียภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็ทีเนี้ยผมก็เห็นป้ายก็บอกว่าประมาณไปทางนี้นะครับประมาณ 10-7 กิโลนี่แหละแล้วผมก็ถามชาวบ้านว่าโอ้ไปทางนี้ได้ไหมก็ชาวบ้านก็บอกทางนี้ได้นะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับกว่าจะหลุดออกมาได้ก็หลงกันนานนะครับทางก็มหาวิบากนะครับก็วันนี้คงไม่ได้ไปต่อแล้วก็เหลี่ยงลงมิดนะครับผมนะครับสงสัยต้องเป็นคราวหน้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะออกไปยังไง ก็คงต้องสไวเวอร์กันต่อไปนะครับเจอกันใหม่นะครับผมจะดูว่าพวกเราจะออกกันมาได้ไหมนะครับโชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าจะหลุดออกมาตอนแรกโอเคสวรรค์ของนักเดินทางสวรรค์ของไบเกอร์วิวสวยมากยอมรับแต่เลยอะไรอย่างนั้นอ่ะโคนเลนสุดๆดูป่านู่นโคตรทึบเลนทั้งนั้นว่าจะหลุดออกมาดูรถไปดูรถนี่ดูรถเพิ่งล้างเมื่อเช้าสภาพนี้ไม่รอดอ่ะโคนทั้งนั้นรอดมาได้เนี่ยใจล้วนๆไม่มีอะไรเลยแสงก็มืดโอเคจบ หลวงน้องพี่มีอะไรจะบอก นะครับ ตะกี้ที่น้องโวยวายนะยังไม่หลุดว่ะ